คลิปนี้มาเรียนรู้สุภาษิตสำนวนภาษาญี่ปุ่นนะคะคำว่าสี่เท้ายังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พรางนะคะมาฟังกันเลยค่ะซารุโมคีการะโอจิรุคำว่าซารุแปลว่าลิงคีแปลว่าต้นไม้โอจิรุแปลว่าตกหล่นลงมานะคะถ้าจะแปลตรงๆตามภาษาญี่ปุ่นนะคะประโยคนี้คือก็จะแปลว่าแม้แต่ลิงก็ยังตกออกมาจากต้นไม้ฉะนั้นอย่าลงตัวเองว่าตัวเองเป็นคนเก่งแล้วมันจะทำให้คุณไม่อยากเรียนรู้อะไรแล้วก็จะพลั้งพลาดพลั้งไปแบบได้อย่างง่ายดายเนาะคิดว่ารู้แล้วแต่จริงเราอาจจะไม่ได้รู้จริงฉะนั้นทำตัวเป็นคนขี้สงสัยแล้วก็อยากรู้เพิ่มมากยิ่งขึ้นการไม่ได้พูดออกไปก็ไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นคนโง่แต่หมายถึงคุณเก็บข้อมูลเพื่อจะเพิ่มความรู้ใส่ตัวคุณให้มากยิ่งขึ้นพบกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะ